예, 우리 성경 말씀 출애굽기 2장 읽겠습니다. จะขออ่านพระคำนะครับอพยพบทที่ 1절부터 10절까지 읽겠습니다. 2ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับอพยพบทที่2ตั้งแต่ข้อที่1ถึง10ยังมีชายเผ่าเลวีคนหนึ่งได้หญิงสาวคนเลวีมาเป็นภรรยาหญิงนั้นตั้งครรภ์คลอดบุตรชายเมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารักจึงซ่อนไว้ถึง3 เดือนคันนางจะซ่อนต่อไปอีกไม่ได้แล้วก็เอาตะกร้าสารด้วยต้นกกยาด้วยยางมะตอยและชันเอาทารกใส่ลงในตะกร้าแล้วนำไปวางไว้ที่กอปลือริมแม่น้ำส่วนพี่สาวยืนอยู่แต่ไกลคอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแก่น้องเมื่อพระราชธิดาของฟาโรห์ลงไปส่งที่แม่น้ำและพวกสาวใช้เดินเที่ยวไปตามริมฝั่งและนางทรงเห็นตะกร้าอยู่ระหว่างกอปลือจึงทรงสั่งให้สาวใช้ไปนำมาเมื่อเปิดตะกร้านั้นออกก็เห็นทารกกำลังร้องไห้พระนางทรงเมตตาทารกนั้นตรัสว่านี่เป็นลูกชาวฮิบรูพี่สาวทารกจึงทูลถามพระราชธิดาของฟาโรห์ว่าจะให้หม่อมฉันไปหานางนมชาวฮิบรูมาเลี้ยงทารกนี้ให้พระนางไหมพระราชธิดาของฟาโรห์จึงมีรับสั่งว่าไปหาเถิดหญิงสาวนั้นจึงไปเรียกมารดาของทารกนั้นมาฝ่ายพระราชธิดาของฟาโรห์จึงตรัสสั่งหญิงนั้นว่ารับเด็กนี้ไปเลี้ยงไว้ให้เราแล้วเราจะให้ค่าจ้างหญิงนั้นจึงรับทารกไปเลี้ยงไว้เมื่อทารกเติบใหญ่ขึ้นแล้วนางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์พระนางก็รับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนางประทานชื่อว่าโมเสสตรัสว่าเพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำ 예, 제가 월요일날 스일라에 갔습니다. ผมได้ไปที่ศรีวิไลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ 3일 동안 그곳에서 이제 집회를 했는데요. ก็ได้จัดงานอบรมที่นั่นเป็นเวลา3 วัน 이번에 이렇게 스일라에 가서 감사한 마음이 있었습니다. ผมก็ไปที่ศรีวิไลแล้วรู้สึกว่ามีใจที่ขอบคุณครับ 사실 스일라의 교회가 제가 스일라를 처음 갔을 때는 벌써 한 20년이 지난 것 같아요. เพราะว่าครั้งแรกที่ผมไปที่โบสถ์ที่ศรีวิไลเป็นครั้งแรกเนี่ยประมาณ20 ปีแล้วครับ 그때 이제 처음 스일라에 갔을 때 그 쌈난이라는 형제 집에 우리가 머물게 됐는데 ก็ครั้งแรกที่ไปที่ศรีวิไลเราก็ได้ไปอยู่ที่บ้านของบาเดอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าบาเดอร์สำราญครับ 그 동네는 이제 그 파펙이라는 동네에서 한 거의 1km는 안 떨어지고 한 7-8m 떨어진 것 같아요. ก็จะเป็นเหมือนสถานหมู่บ้านนี้ก็จะอยู่ห่างจากป่าแฝกครับไม่ประมาณ7 ถึง 800 เมตร 그 형제 집이 파펙이라는 무반에서 한 800m 떨어졌다는 얘기예요. ก็คือห่างจากหมู่บ้านป่าแฝกเนี่ยประมาณ800 เมตรครับ 그 집만 한 2집이 떨어져 있는 곳이었어요. ก็จะมีเป็น2 บ้าน 근데 그 집에는 전기불이 안 들어왔어요. บ้านนั้นเนี่ยก็ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงครับ 그 파펙이라는 그 동네에는 전기불이 들어와 있었고 ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแถวหมู่บ้านป่าแฝกเนี่ยก็ไฟจะเข้าถึง 그러니까 그 두 집은 그 동네에서도 제일 못 사는 사람이었죠. ก็คือ2 บ้านเนี้ยก็จะเป็นบ้านที่ก็ยากจนที่สุดในละแวกนั้นแล้วครับ 그 동네에 이제 땅이 없으니까 이제 그 자기 밭에다가 이제 집을 끄라텀 같은 집을 짓고 이제 살았던 거죠. ก็คือเขาไม่ได้มีพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรก็เลยต้องมาสร้างเหมือนกระท่อมอยู่ในไร่นาของเขาครับ 진짜 가난하게 살고 있는 ก็ 집이었는데 เป็นบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากจนมากครับตอนนั้น 하여튼 우리가 이제 그곳에 머물면서 이제 복음을 전해서 ก็เราได้ไปที่นั่นครับแล้วก็ได้ไปสอนข่าวประเสริฐ 그 형제님도 구원을 받고 แล้วบาเดอร์ก็ได้รับความรอด 그 파펙이라는 동네에 이제 사람들이 구원을 받게 됐습니다. แล้วก็ทำให้แถวหมู่บ้านป่าแฝกแถวนั้นผู้คนก็เริ่มได้รับการชำระบาปครับ 그러면서 이제 그곳에 교회가 세워지게 된 건데 ทำให้ที่นั่นเองก็เลยเกิดโบสถ์เกิดขึ้นครับ 처음에 제가 갔을 때는 뭐 이제 아직 교회가 없을 때였고 ตอนที่ผมไปเนี่ยเป็นตอนที่ยังไม่มีโบสถ์ครับ 그 후로 한 4-5년이 지난 후에 이제 교회가 세워진 것 같아요. แล้วก็น่าจะผ่านไปประมาณ 4-5 ปีถึงได้มีโบสถ์เกิดขึ้นครับ 그래서 우리가 이제 나중에는
예배당을 하나 지어야 되겠다. คือพอผ่านมาจากตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องสร้างโบสถ์สักที่นี่ 근데 이제 시일라이라는 거기는 안포지요, 뺀 안포지요. อย่างถ้าเป็นศรีวิไลเนี่ยก็จะเป็นอำเภอครับ 거기는 이제 땅이 이제 비싸가지고 ก็ถ้าเป็นที่ดินแถวนั้นเนี่ยก็จะแพง 그래서 이제 거기다가 땅을 살 수가 없었어요. เราไม่สามารถจะซื้อได้เลยครับ 그래서 이제 그 시일라에서 한 8km 정도 떨어져 있는 이제 조그마한 동네에 이제 땅을 이제 알아보게 됐는데 แล้วเราก็เลยไปหาที่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากศรีวิไลประมาณ8 กิโลได้ครับก็ไปหาที่แถวนั้น 거기 이제 형제님 시일라에 계신 이제 형제님한테 땅을 좀 알아봐라. ตอนนั้นเราก็บอกกับบราเดอร์ที่อยู่ที่ศรีวิไลว่าช่วยไปหาที่ดินให้หน่อย 그러니까 이제 500평이면 능라이인데 500평 정도를 이제 제가 사고 싶었는데 ก็อย่างผมเนี่ยก็อยากที่จะซื้อประมาณ1 ไร่ครับ 근데 어느 날 그 형제님이 저한테 그러는 거라. แล้วบราเดอร์ก็มาพูดกับผมว่า 송라이에 1000평에 송센 한문발을 한다는 거죠. ก็คือ2 ไร่เนี่ยก็ 250,000 บาท 사실 능라이 해도 시일라이 같은 데는 막 하센바 정도 하는데 อย่างถ้าเป็นในตัวศรีวิไลเองนะครับถ้าเกิดว่า1 ไร่เนี่ยประมาณ 500,000 บาท 그것도 뭐 시일라이 또 안포 가운데 있는 게 아니라 아주 변두리 이제 조금 요진 곳에 그렇게 사야 되는데 จริงๆไม่ใช่ราคาของที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยนะครับเป็นตัวที่เป็นราคาของที่ดินที่อยู่ตามขอบ 근데 하여튼 그 땅은 무지 싼 거예요. ก็คือที่ดินที่นั่นก็คือถูกมากครับ 물론 이제 거기 시일라에 8km 떨어져서 꽤나 멀리 떨어져 있지만 ถึงแม้ว่าจะห่างออกจากตัวอำเภอเมืองศรีวิไลมา8 กิโลก็ไกลอยู่ 근데 그곳은 이제 파펙에서 시일라에 가는 중간인 거죠. แต่ว่าตรงตำแหน่งนั้นเองเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างมาจากป่าแฝกไปศรีวิไลครับ 파펙에 있는 사람도 거기 교회 오기 좋고 시일라의 뚜어멍에 있는 사람도 거기 중간 정도 되는 거죠. เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางครับทำให้คนที่มาจากป่าแฝกมาที่โบสถ์ก็ดี หรือว่าคนที่อยู่ที่อำเภอเมืองศรีวิไลมาก็ได้ครับ 그래서 거기 가운데 중간 지점에 이제 우리가 땅을 사야 되겠다. ก็เลยคิดว่าเราจะต้องซื้อที่ดินที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองที่นี้ 그 땅을 알아보는 형제님이 썽라이에 썽센 하문이라고 하는 거예요. บราเดอร์ที่เป็นคนไปหาที่ดินก็บอกกับเราว่าถ้าเป็น2 ไร่ก็จะ 250,000 그 주위에 아무리 알아봐도 그렇게 싼 땅은 처음 이제 우리가 발견해요. พวกเราก็ค้นพบว่าถึงแม้ว่าเราจะหาที่อื่นเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนถูกเท่านี้ 너무 기뻐가지고 เราก็รู้สึกดีใจมาก 우리가 거기 사겠다고. ๆก็บอกว่าจะซื้อที่นั้น 그리고 한 일주일 지났는데 แล้วพอเวลาผ่านไป1 อาทิตย์ 거기 팔렸대요. เขาบอกเขาขายไปแล้ว 누가 샀냐고. ก็ถามว่าใครซื้อไป 자기 아들이 샀대요. ลูกชายของตัวเองเป็นคนซื้อ 어? 깜짝 놀래가지고. ผมก็ตกใจ 아니 그 아들이 어떻게 거기 땅이 있는 걸 알았느냐고. ก็ถามว่าแล้วลูกชายรู้ได้ยังไงว่ามีที่ดินตรงนี้ 아니 형제님이 너무 싸가지고 교회가 사는 것보다 아들이 사는 게 좋아가지고 그렇게 한 거 아니냐고. ไม่ใช่ว่าเพราะคิดว่าเพราะมันถูกมากเลยเนี่ยก็เลยไม่ใช่ให้โบสถ์ซื้อแต่ว่าให้ลูกชายตัวเองซื้อ 제가 그렇게 얘기를 하니까 아니라고. 그 아들이 먼저 알고 있어가지고 아들이 산 거라고. ผมก็เลยพูดแบบนี้แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกชายผมรู้จักที่นี้อยู่แล้วก็เลยมาซื้อ 아니 분명히 저한테 말을 할 때는 ตอนที่บราเดอร์บอกกับผมครับ 우리 교회가 살 수 있도록 이렇게 주인하고 얘기를 분명히 한다고 얘기했는데 คือเขาพูดอย่างชัดเจนครับว่าเขาเนี่ยบอกกับพูดคุยกับเจ้าของเรียบร้อยแล้วว่าจะให้ที่โบสถ์เนี่ยมาซื้อที่นี้ 제가 가만히 생각해 보니까 แล้วพอมาคิดดูอีกทีหนึ่ง 그 형제님이 너무 싸니 자기가 생각을 해보니까 야 사실 뭐 제가 땅 알아보라고 하지 않으면 그 형제님은 땅을 알아볼 생각이 없었던 형제님인데 จริงๆแล้วบราเดอร์เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้บอกให้ไปช่วยหาที่ดินให้เขาก็คงไม่ได้ไปหาที่ดินอะไรครับ 근데 이제 제가 땅을 알아보라고
막이 동네 저 동네 다 이제 돌아다니면서 알아보니까 แต่พอผมบอกให้ช่วยหาที่ดินเขาก็เลยไปที่พื้นที่นู้นพื้นที่นี้ทั้งหมด 거기만큼 싼 곳은 없었던 거예요. ก็เลยรู้ว่าไม่มีที่ไหนที่มันถูกเท่าที่นี่ 그래가지고 자기 아들한테 아 내가 요새 땅을 알아보고 다니는데 ก็คงบอกกับลูกชายว่าเนี่ยช่วงเนี้ยฉันกำลังหาที่อยู่ 야 그 땅 너무 싸더라. ที่ตรงนี้เนี่ยถูกมากเลย 네가 사라. เธอซื้อละกัน 그러니까 아들이 그렇게 싼 땅이 자기도 사고 싶었는데 ทำให้ที่ดินที่ถูกขนาดนี้ตัวลูกชายเองก็อยากจะซื้อครับ 우리가 사기 전에 먼저 그 아들이 살 수 있도록 아버지가 말을 한 거죠. ก็คือก่อนที่พวกเราจะไปซื้อเนี่ยคุณพ่อก็คงบอกกับลูกชายให้ไปซื้อ 그래서 내가 그때 너무 좀 화가 나는. ตอนนั้นผมก็โมโหมากครับ 근데 그 형제님은 계속 뭐 자기가 그렇게 말한 거 아니라고 막 그렇게 저한테 말을 하더라고요. แล้วบาเดอร์ก็พูดกับผมครับว่าไม่ใช่ตัวเองเป็นคนบอก 그래서 할 수 없이 우리가 이제 그 썩라이 있는 곳에서 한 바로 옆에 같은 동네인데 능라이에 능센 한문바짜리를 또 이제 있어가지고 그걸 이제 우리가 샀는 거라. พวกเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยต้องไปซื้อที่อื่นที่จริงๆก็อยู่ในละแวกเดียวกัน ก็ถัดออกไปอีกหน่อยหนึ่งด้วย1 ไร่ด้วยราคา 150,000 그래서 우리는 하여튼 능라이를 능센 한문바에 이제 사가지고 พวกสุดท้ายแล้วเราก็ซื้อที่ดิน1 ไร่ในราคา 150,000 บาท 거기다가 이제 예배당을 쳤는데 แล้วเราก็ได้สร้างโบสถ์ขึ้นที่นั่นครับ 지금 예배당을 친 지 한 14년이 지났는 거예요. ตอนนี้เราสร้างโบสถ์มาก็ได้14 ปีแล้ว 형제자매들이 이제 많아져가지고 แล้วพวกบาร์เดอร์ซิสเตอร์ก็เยอะขึ้น 한 60-70명이 이제 되더라고요. ตอนนี้ก็ประมาณ 60-70 คนแล้วครับ 그리고 일요일 날 이번에 이제 집회를 하는데 차가 한 20대 되니까 พอรอบนี้เราจัดงานอบรมแล้วรถเนี่ยมาจอด20 คัน 될 데가 없어요. มันไม่มีที่จอดแล้วครับ 그래 이제 형제자매들이 아 이거 너무 주차장도 이제 부족해가지고 ก็เลยบอกกับบาร์เดอร์ซิสเตอร์ว่าที่นี่ที่จอดรถมันก็ไม่เพียงพอ 다른데 이제 시일라의 뚜엄몽에 이제 이사를 가고 싶어 하는 거예요. ก็คือทุกคนก็อยากที่จะย้ายโบสถ์ครับไปที่ตัวเมืองศรีวิไล 그래서 이제 거기 뚜어몽 시일라에 있는 땅을 이제 알아보는데 ก็กำลังหาที่ดินที่อยู่ที่ตัวเมืองศรีวิไลอยู่ 지금 이제 살라고 하니까 พอเราจะซื้อครับ 능라이에 능센 능란 성센 싼문 하는 거예요. ก็คือ1 ไร่เนี่ยกลายเป็น1,230,000 ครับ 너무 이제 사실 비싸가지고 ก็จริงๆมันแพงมาก 우리가 이제 살 수가 없는 거예요. เพราะเราเลยไม่สามารถที่จะซื้อได้ 왜냐하면 능라이 해가지고는 안 되는 거예요. เพราะว่าเราไม่สามารถจะซื้อที่ดินไร่เดียวได้ค 지금 รับ 능라이 해가지고 건물을 지었는데 주차장이 부족한데 เพราะว่าตอนนี้เรามีที่ดิน1 ไร่พอสร้างตึกอาคารขึ้นมาแล้วที่จอดรถมันก็ไม่พอ 적어도 이제 썩라이는 사야 되는 거예요. คือขั้นต่ำเราต้องซื้อ2 ไร่ค 썩라이를 รับ 살라고 하니까 ถ้าจะซื้อ2 ไร่ 적어도 썩란 하센바는 줘야 되는 거죠. ก็คือถ้าจะซื้อ2 ไร่เนี่ยขั้นต่ำเลยก็ต้อง2,500,000 บาท 이제 사실 시일라 형제자매들한테는 그게 너무 비싸가지고 ก็คือสำหรับบาร์เดอร์ซิสเตอร์ที่นู่นแล้วมันก็แพงมากครับ 이제 땅을 오래전부터 알아봤는데 ก็กำลังหาที่ดินใหม่ตั้งแต่ปีนี้ 뭐 싼 게 없어가지고 แต่ไม่มีอะไรที่ถูกเลยครับ 지금까지 이제 못 사고 있었던 거죠. ก็คือยังไม่สามารถที่จะซื้อที่ดินใหม่ได้ 그래서 하여튼 오래전부터 이제 형제자매들은 이사를 가야 되겠다. ก็อย่างตั้งแต่ปีนี้เนี่ยเขาก็คิดกันว่าเราจะต้องย้าย 그래서 이제 여러 땅들을 지금 이제 알아보고 있었는데 ก็กำลังหาที่ดินกันอยู่ครับ 그래 이번에 제가 이제 그 시일라에 가가지고 รอบนี้ผมไปที่ศรีวิไล 그 형제님이 이제 땅 14년 전에 자기 아들한테 사라고 했던 그 형제님이 บาร์เดอร์คนที่ให้ลูกชายซื้อที่ดิน2 ไร่นั้นครับ 집회 이틀 날인가 되니까 ก็เป็นงานอบรมวันที่ 저를 찾아왔어요. 2เขามาหาผมครับ 보통 그 형제님이 잘 나를 안 찾아오는데 จริงๆแล้วบาร์เดอร์เนี่ยจะไม่ค่อยมาหาผม 제가 이제 시일라에 가도 저를 자꾸 피했어요.
ตอนที่ผมไปศรีวิไลเขาก็จะแบบหลีกแบบหลบหน้าผม 어떤 때는 교회도 안 나오고. บางทีไม่มาโบสถ์เลยครับ 왜요? 그 문제 때문에 이제 마음의 한편에 걸렸던 거죠. ก็คือเพราะว่าปัญหานี้เองทำให้ใจหนึ่งของเขาเนี่ยก็ยังติดเรื่องนี้อยู่ 근데 내가 이상하다. 이분이 나를 별로 안 좋아하는데. ก็รู้สึกแปลกนะ ปกติเขาก็ไม่ค่อยชอบผม 근데 왜 오늘 왜 찾아왔을까? แต่ทำไมวันนี้เขามานะ 근데 안경을 썼는데 เขาก็ใส่แว่น 그 안경이 좀 선글라스 비슷한 건데. ก็คือแว่นเขาเนี่ยคล้ายๆ กับเป็นแว่นกันแดด 근데 나이가 지금 거의 70살이 된 야, 떠니 나이가 거- 많이 드셨는데 อายุประมาณ 70แล้วค่ะอายุเยอะ 왜 무슨 선글라스예요? 그러니까 ผมก็ถามว่านี่ใส่แว่นกันแดดเหรอครับ 아니에요. บอกไม่ใช่ครับ 근데 왜 이걸 썼어요? เอาทำไมถึงใส่แว่นนี้ 지금 한쪽이 이 한쪽 눈이 따붓이 됐다는 거죠. ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ตาข้างหนึ่งของเขาเนี่ยก็ตาบอด 그래가지고 나한테 기도받으러 온 거죠. ก็เลยมาหาผมเพื่อจะได้รับการอธิษฐาน 이런 때는 나한테 오네요. ก็เวลาแบบนี้ก็มาหาผม 내가 이제 웃으면서 얘기를 ผ 했어. มก็พูดไปด้วยยิ้มไปด้วยแบบนี้ครับ 아니 기도받기 전에 얘기 하나 합시다. ผมก็เลยบอกว่าก่อนที่จะอธิษฐานให้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันสักรอบหนึ่ง 아니 그 14년 전에 ก่อนหน้านี้ 14 ปี 그거 분명히 형제님이 아들한테 사라고 한 거 아니에요? บาเดอร์เป็นคนบอกให้ลูกชายซื้อใช่ไหมครับ 그때 나한테 아니라고 막 계속 했는데 ตอนนั้นบาเดอร์บอกไม่ใช่บอกกับผม 지금도 아닙니까? ตอนนี้ก็ไม่ใช่หรือเปล่าครับ 그러니까 뭐라고 하냐면 แล้วตอนนั้นเขาก็เลย 염납이에요 염납이에요. เขาก็บอกโอเคยอมรับ 자기가 사기 했다 이거죠. ก็คือตัวเองเป็นคนให้ลูกชายซื้อครับ 모르겠어요. 기도받으려고 했는지. ไม่รู้ว่าเขาอยากจะได้รับการอธิษฐาน 하여튼 그렇게 자기가 했다고 이제 인정을 하긴 하더라고. ก็คือทำให้รอบนี้เองเขาก็ยอมรับครับ 그래서 내가 물어봤어요. แล้วผมก็ถามครับ 그래 그 아들은 잘 사느냐고. ก็เลยถามว่าลูกชายอยู่ดีไหม 펄세요. 아내하고 이혼해가지고 เขาก็ได้หย่าร้างกับภรรยาของเขา 그 집에 안 산대요. แล้วก็ไม่ได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้าน 그럼 นั้น 어디 แล้ว 가서 사냐고. ก็เลยถามแล้วเขาไปอาศัยอยู่ที่ไหน 다른 여자 생겨가지고 도망가가지고 다른 데 가서 산다. ก็คือพอดีมีผู้หญิงคนอื่นก็เลยหนีไปแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่อื่นแล้ว 내가 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมากเลยครับ 아버지가 아들을 위해서 좋은 땅을 사고 좋은 집을 지어주고 싶은 게 부모의 마음인데 จริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีจริงๆจิตใจของพ่อแม่ครับคือซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านให้กับลูกๆเนี่ยเป็นจิตใจของพ่อแม่ 사실 뭐 땅만 사주고 집만 사주면 아들이 진짜 행복하게 살 것 같은데 จริงๆเหมือนแค่ว่าแค่ซื้อที่ดินให้แล้วก็สร้างบ้านให้เนี่ยลูกก็จะมีความสุข 실제로는 그렇게 안 되는 거죠. แต่โดยความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ 그 형제님은 자기가 아들을 위해서 땅이라도 사게 하면 아들이 잘 살 줄 알았는데 บาเดอร์อาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าให้ลูกชายเนี่ยซื้อที่ดินนี้ลูกชายก็คงมีชีวิตที่ดี 근데 결국에는 하나님이 지켜주지 않으니까 แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่ได้ปกป้อง 결국에는 가정이 파탄이 돼서 สุดท้ายแล้วครอบครัวก็แตกแยก 그 집에 그 땅에서 그 집에서 아들이 평안하게 못 살잖아요. ทำให้ลูกชายไม่สามารถอยู่ในบ้านแห่งนั้นอย่างสงบสุขครับ 하여튼 제가 이제 그렇게 서로 교제를 하고 기도하고 이제 그분하고는 교제를 하고 마쳤는데 ผมก็ได้สามัคคีธรรมกับเขาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จบการสามัคคีธรรมไป 이제 집회를 마치니까 แล้วพอหลังจากจบงานอบรมครับ 땅이 좋은 게 나왔다고 보러 가자는 거죠. แล้วก็เขาก็บอกว่ามีที่ดินที่ดีก็ชวนไปดูที่ดิน 거기 수린 장로님이 그 뚜아 무엉 안포 거기 시일라에 사시는데 ก็อย่างมีผู้ปกครองที่นั่นครับเขาก็อาศัยอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองที่ศรีวิไล 그 형제님 아니 그 장로님 그 가게 옛날에 거기 옷 모터사이도 팔고 모터사이도 고치고 그런 가게를 큰 도로변에 있었어요. ก็จะมีร้านของผู้ปกครองครับก็จะเป็นที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ขายมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงถนนใหญ่ 거기 한 4차선이 되는 큰 도로인데 ก็จะเป็นถนนใหญ่ที่มันมีประมาณ 3-4 เลนครับ 도로하고 이제 붙어 있는 가게인데 เป็นร้านที่อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ 그게 한 능한 정도 자기 땅인데
ก็จะเป็นที่ดินของเขาครับประมาณ1 ไร่ 지금 팔으려고 하면 뭐 한 10할란 정도 한대요. ก็คือถ้าขายที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ15 ล้านครับ 이제 그걸 팔아서 지금 있는 현재 우리 시일라의 거기 있는 그 예배당을 자기가 사고 싶대요. ก็เขาอยากจะขายที่ตรงนั้น แล้วก็อยากจะมาซื้อที่ที่เรามีโบสถ์อยู่ตอนนี้ 그래서 이제 그 또 안포에 있는 그 새로운 땅을 사자고 하는 거예요. แล้วก็จะได้ไปหาที่ดินใหม่ที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองที่นั่นครับ 그러면서 이제 나한테 땅을 보러 가자는 거예요. แล้วก็เลยได้ชวนผมให้ไปดูที่ดิน 그 큰 도로에서는 뭐 한 700-800m 떨어졌을 거예요. ก็ถ้าเกิดว่าที่ดินเนี้ยก็จะอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 700-800 เมตร 바로 그 형제님 집 옆에가 학교가 있고요. แล้วก็ถ้าแถวข้างๆบ้านของบาร์เดอร์เนี่ยก็จะมีโรงเรียน 그 다음에 바로 이제 시일라의 병원이 바로 옆에 붙어 있고 학교 옆에 붙어 있고 แล้วก็โรงพยาบาลศรีวิไลเนี่ยติดโรงเรียนอยู่ติดโรงเรียน 그 병원 옆에는 이제 절이 있어요. แล้วพอข้างๆโรงพยาบาลอีกก็จะเป็นวัดครับ 그 절하고 붙어 있는 땅인데 เป็นที่ที่อยู่ติดวัด 거기 항상 절에는 뭐가 있습니까? อย่างที่วัดเนี่ยจะมีอะไรครับ 화장터가 있잖아요. 화장하는 맥. ก็จะมีเมนเผาศพ 그러니까 거기 붙어 있는 땅은 거기 팔으려고 주인이 내놨는데 ทำให้เจ้าของเนี่ยอยากจะขายที่ดินตรงนั้นครับ 주위 사람들이 아무도 안 사는 거지. ก็แต่ไม่มีใครซื้อเลยครับที่ตรงนั้น 태국 사람들은 거기 귀신 나온다고 하는지 เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่าเดี๋ยวมีผีออกมา 그리고 거기 바로 옆에 있는 땅이 썽라이의 하센을 한다는 거죠. เขาก็คือขายที่ดินนั้น2 ไร่ 500,000 บาทครับ 다른 데는 썽라이 하면 능란 하센을 해야 되는데 ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยก็จะขาย1,500,000ครับสำหรับ2 ไร่ 그거 이제 보여주는 땅이 아주 좋은 거예요. ก็คือเขาก็พาผมไปดูที่นั้นแล้วผมก็รู้สึกมันดี 그래서 하여튼 그 땅을 이제 보고 와가지고 แล้วผมก็ไปดูที่ดินนั้นมา 그 แล้ว 수린 장로님하고 이제 집에서 이제 앉아가지고 แล้วผมก็ไปนั่งกับผู้ปกครอง 이제 그 이틀 전에 제가 그 땅 문제에 있었던 형제님에 대한 얘기를 했어요. แล้วผมก็ได้คุยถึงบาร์เดอร์คนนั้นที่เขาเคยมีปัญหาเรื่องที่ดิน 우리가 그때 썽라이 그 아들이 샀던 그 땅을 우리가 교회가 샀으면은 지금 이사 안 해도 거기 계속 있을 수 있는데 그 형제님이 우리를 속인 거라고. ก็บอกว่าบาร์เดอร์เนี่ยหลอกเราถ้าเกิดว่าตอนนั้นเราซื้อที่ดินที่มันมี2 ไร่ตรงนั้นนะป่านนี้เราก็คงไม่จำเป็นต้องย้าย 우리 교회를 썽라이 거기다가 예배당을 짓고 ถ้าเราสร้างโบสถ์ตรงที่ดิน2 ไร่ 아니 자기 아들은 능라이 사가지고 그 아들 집을 지면 될 텐데 แล้วตัวเองก็ซื้อแค่ไร่เดียวแล้วก็สร้างบ้านก็พอแล้ว 그러면 그 아들도 좀 이혼도 안 하고 잘 살 수 있었을 텐데 จริงๆแล้วลูกชายก็อาจจะไม่ได้ต้องหย่าร้างแล้วก็คงมีชีวิตที่ดี 우리를 능라이 땅에 사게 해가지고 우리가 또 이사해야 된다고 พอเขาให้เราซื้อที่ดินแค่ไร่เดียวสุดท้ายเราก็ต้องย้ายแบบนี้ 그때 우리가 저쪽 아들이 산 땅 썽라이를 샀으면 ถ้าเราซื้อที่ดิน2 ไร่ที่ลูกชายคนนั้นซื้อไป 지금 이사 안 해도 될 건데 เราคงไม่ต้องย้ายที่ 제가 이렇게 불평했어요. ผมก็คือแบบเหมือนบ่นไปครับ 그러니까 그 수린 형제님 장로님이 나한테 뭐라고 하냐면 목사님 너무 섭섭해하지 마세요. บอกผู้ปกครองสุรีก็คือได้บอกผมว่าอาจารย์อย่าเสียใจไปเลย 왜요? ทำไมครับ 저기 만약에 우리가 거기 샀으면 이사 안 하는데 만약 여기 능라에 사가지고 우리가 지금 좁아가지고 이쪽으로 수일라에 이사 올 수 있잖아요. ก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อ2 ไร่ไปก็คงไม่ได้ต้องย้ายแต่ว่าเพราะว่าเราซื้อแค่ไร่เดียวเราก็เลยสามารถย้ายมาที่ตัวเมืองเสวิไลได้ 자기 편에는 좋다 이거죠. ก็คือมันดีต่อเขาครับ 걱정하지 말고요. บอกไม่ต้องกังวล 그거 잊어버리십시오. ลืมไปเลยครับอาจารย์ 우리 그냥 여기 땅 삽시다. เราซื้อที่ดินนี้เถอะ 그래 진짜 땅을 보고 오니까 แล้วพอผมไปดูที่นั้นมาครับ 썽라이만 살라고 했는데 ตอนแรกผมว่าจะซื้อแค่2 ไร่ 가만히 생각해 보니까 แต่พอคิดดูดี
썩나이 가고 더 부족할 것 같아요. รู้สึก2 ไร่ไม่น่าจะพอ 그래서 씨라이를 사야 살까. ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อ4 ไร่ 하여튼 그렇게 지금 망설이고 있는데 ตอนผมก็กำลังลังเลครับ 하여튼 우리는 처음에 어떤 일을 하다가 보면은 뭐가 좋은지를 잘 모르는 거예요. ตอนแรกที่บางทีเวลาเราทำงานอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันดีครับ 그래서 자기 눈을 믿고 그 형제님처럼 아들한테 썩나이를 사게 한 것이 좋을 것 같아가지고 เราก็จะแค่เชื่อสายตาของเราเหมือนกับบราเดอร์ที่ให้ลูกชายเนี่ยมาซื้อที่ดิน2 ไร่ 아들한테 썩나이를 사게 했는데 พอให้ลูกชายมาซื้อที่ดิน2 ไร่ 근데 진짜 그 아들이 잘 행복하게 살으면 다행인데 จริงๆ ถ้าลูกชายเนี่ยใช้ชีวิตที่มีความสุขก็คงจะดี 거기 땅을 사고 집을까지는 지었는데 ซื้อที่ดินตรงนั้นแล้วก็สร้างบ้านด้วยครับ 결국에는 이혼을 해가지고 แต่สุดท้ายแล้วก็หย่าร้าง 지금은 불행하게 사는 거예요. แล้วก็ใช้ชีวิตที่ไม่มีความสุขอยู่ครับ 자, 많은 사람들이 자기 방법으로 아들을 키우면 아들이 행복하게 될 줄 알고 그렇게 아들을 위해서 희생도 하는데 คนมากมายก็คิดว่าถ้าเกิดว่าใช้วิธีของตัวเองในการเลี้ยงลูกเนี่ยลูกก็คงจะมีความสุข 근데 그것이 진짜 악하다는 마음을 가지고 있는 사람들이 많지 않아요. แต่มันไม่ได้มีคนหลายคนครับที่มีใจที่รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันชั่วร้าย 자기 방법으로 아이를 지키려고 하는 거. ก็คือการที่จะปกป้องลูกด้วยวิธีทางของตัวเอง 그게 진짜 악한 거다. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย 그것을 깨닫는 사람이 많지 않아요. คนที่จะรู้ถึงสิ่งนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับ 뭐 아버지 편에서 그렇게 아들을 위해서 땅을 사주거나 뭐 집을 져주는 게 뭐가 잘못됐습니까? ในมุมของคุณพ่อเองการที่ซื้อที่ดินให้หรือสร้างบ้านให้มันผิดตรงไหน 아들을 더 편하게 해주기 위해서 그렇게 하는 건데 เพราะว่าเพื่อที่จะให้ลูกชายเนี่ยอยู่สบายมากขึ้นเลยทำ 근데 แบบนี้ 오히려 그것이 아들이 타락하게 되는 경우도 많은 거라요. แต่ก็มีหลายกรณีเลยครับที่สุดท้ายทำให้ลูกได้แต่เสื่อมทรามไป 아들에게 좋은 차를 사주면 ถ้าเกิดว่าซื้อรถดีๆให้ลูก 아들이 행복하게 살 줄 알았는데 คิดว่าลูกเนี่ยจะมีความสุข 조금 전에 간증한 에바시지? 네. 에바 아니 그 이번에 가서 스윌라의 사람들한테 물어보니까 รอบนี้พอผมไปครับไปที่ศรีวิไลแล้วไปถามกับคนที่นั่น 넷 목사님이 그랬대요. อาจารย์เน็ตได้พูดแบบนี้ครับ 그 에바 엄마한테 ก็คุณแม่ของน้องแอร์บัส 아니 에바 학교 다니는 거 자전거 사주라고. ก็คือบอกว่าให้แอร์บัสเนี่ยเวลาไปโรงเรียนก็ซื้อแค่จักรยานให้ก็พอ 그러니까 엄마가 예 자전거 사줄게요. แล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะคุณแม่บอกค่ะเดี๋ยวจะซื้อจักรยานให้ 그렇게 분명히 말했는데 จริงๆคุณแม่พูดแบบนี้ 어느 날 지나고 보니까 แต่พอเวลาผ่านไป 아니 오토바이를 사준 거예요. กลายเป็นว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูก 그것 때문에 크게 엄마하고 아빠하고 다퉜는 거라. ทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยครับ 엄마 편에서는 애한테 오토바이 사주면 좋을 거라고 그러겠는데 ในมุมของแม่เนี่ยคิดว่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกก็คงจะดี 에바시 5,000바짜리 조그마한 거 그거 사주니까 별로 마음에 안 드는 거예요. ก็คือพอซื้ออะไรอันเล็กๆให้ก็คือโอชอนบัตเทอ 5,000 บาทซื้อราคา 5,000 บาทให้เขาก็ไม่พอใจ 친구들은 135cc짜리 막 크고 좋은 거 타고 다니니까 เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยก็คือขับที่มันมีแรงม้า135 ซีซีเนี่ย 그것도 사달라고 하고 ก็เลยขอให้ซื้อแบบนั้นด้วย 그거 사주니까 แต่พอซื้อให้อันนั้นให้ 또 거기에다가 이제 오토바이를 똑땡한다고 돈을 많이 또 쓰는 거예요. แล้วก็คือใช้เงินเยอะมากในการแบบไปแต่งรถครับ 그러다가 이제 또 고장 나니까 แล้วพอเสีย 또 다른 오토바이 또 사주고 แล้วก็ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้ 그 오토바이 가지고 뭐 합니까? เอารถมอเตอร์ไซค์ไปทำอะไรครับ 오토바이 타고 다니면서 ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไป 여자들을 꼬시러 다니는 거라. แล้วก็ไปจีบผู้หญิงแล้วก็พาผู้หญิงไปขึ้นซ้อน 그래가지고 이제 간음하고 다니고 แล้วก็ไปล่วงประเวณี 마약하고 다니고 แล้วก็ไปเสพยา 그래 이번에 가보니까 พอไปรอบนี้ครับ 내 목사가 짱화 분간에 뉴스 나온 거 비디오를 나한테
보여주더라고. ก็อาจารย์เน็ตก็เอาวิดีโอที่มันออกข่าวที่บึงการมาให้ผมดูครับ 야, 그때 모습을 보니까 완전 그 애가 깡패 속을 속에 살고 있더라고. ก็คือพอเห็นภาพตอนนั้นนะครับก็คือตอนนั้นใช้ชีวิตเหมือนเป็นนักเลงอยู่ครับ 야, 그 마약 해가지고 결국엔 학교에서 쫓겨나고 ก็ใช้ยาเสพติดสุดท้ายโดนไล่ออกจากโรงเรียน 온 학교에서 그 에바 그 갱들을 모르는 사람이 없어요. คือโรงเรียนทุกโรงเรียนไม่มีใครไม่รู้จักแก๊งของ Airbus ครับ 결국에는 아이를 엄마가 오토바이 사주면은 학교 잘 다닐 것 같았는데 จริงๆแล้วแม่ก็คิดว่าถ้าฉันซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกก็คงไปเรียนดี 결국에는 더 아이가 타락하게 기는 걸로 가는 ๆ 거예요. แต่สุดท้ายแล้วลูกกลับไปในทางที่เสื่อมทรามยิ่งไปกว่าเดิม 자, 오늘 왜 이런 얘기를 서두에 얘기했느냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ในตอนแรก 자, ของวัน 오늘 นี้ครับ 여기 이런 걸 생각해 한번 해봅시다. วันนี้เราจะลองคิดถึงเรื่องนี้นะครับ 2절, 3절을 한번 읽겠습니다. จะขออ่านในบทที่2ข้อที่2และ3นะครับหญิงนั้นตั้งครรภ์คลอดบุตรชายเมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารักจึงซ่อนไว้ถึง3เดือนคันนางจะซ่อนต่อไปอีกไม่ได้แล้วก็เอาตะกร้าสารด้วยต้นกกยาด้วยยางมาต่อยและชันเอาทารกใส่ลงในตะกร้าแล้วนำไปวางไว้ที่กอปลือริมแม่น้ำ 이게 무슨 말입니까? อันนี้หมายความว่าอย่างไรครับ 바로 왕이 이스라엘 사람들 중에 아들이 태어나면 다 죽여라. กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยได้บอกว่าถ้าเกิดว่าประชากรชาวอิสราเอลมีลูกชายให้ฆ่าลูกชายทิ้งซะ 모세 어머니가 아이를 낳는데 แม่ของโมเสสก็ได้คลอดโมเสส 남자잖아요. และเป็นผู้ชายครับ 이걸 버려야 되는데 จริงๆแล้วต้องทิ้งไปเลย 만약에 키우다가 들키면 ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไปแล้วถูกจับได้ 엄마도 죽는 거라. คุณแม่ก็ตายครับ 근데 진짜 엄마가 자기 아들을 낳아가지고 죽일 수가 없잖아요. แต่อย่างแม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคลอดลูกชายออกมาเนี่ยก็คงฆ่าไม่ได้ 그래서 어떻게 했습니까? แล้วทำยังไงครับ 3개월 동안 숨겨서 키웠는 거예요. ตลอด3เดือนเนี่ยก็ซ่อนแล้วก็แอบเลี้ยงครับ 조금 1개월 때는 울음소리가 그렇게 크지 않아가지고 อย่างตอน1เดือนเนี่ยก็คือเพราะว่าตัวเล็กก็เลยเสียงร้องมันจะไม่ได้ดังมาก 옆집에 안 들리잖아요. บ้านข้างๆก็จะไม่ได้ยินครับ 그러니까 1개월 동안은 키울 수 있었는데 อย่างเดือนที่1เนี่ยก็ยังเลี้ยงได้อยู่ 2개월, 3개월 지나면서 แล้วพอเวลาผ่านไป2เดือน3เดือน 울음소리가 너무 커가지고 เสียงร้องก็จะดังมากครับ 야, 너 조용히 오라 그렇게 말을 한다고 해도 애가 말을 알아듣습니까? ต่อให้พูดว่าอย่าร้องเงียบเดี๋ยวนี้เงียบแล้วเด็กจะรู้เรื่องไหมครับ 에? 알아들어요? เด็กจะเข้าใจไหมครับ 울고 있는데 틀어막을 수는 없고 입을 틀어막는다 해도 หรือว่าต่อให้เด็กร้องอยู่เราเอามือไปอุดปากก็ไม่ได้ 틀어막으면 애가 호흡을 못해서 죽을 수도 있고 เพราะว่าเด็กก็อาจจะหายใจไม่ออกแล้วก็ตาย 아니면 창문을 꼭꼭 막아 놔도 หรือว่าจะปิดหน้าต่างให้แน่นหนา 이 소리가 밖으로 들릴 것 같으니까 แต่เสียงก็อาจจะดังไปบ้านข้าง 애가 우는 게 그렇게 두려운 거예요. ๆเลยทำให้รู้สึกกลัวเวลาเด็กร้องไห้ 야, 이 소리가 밖으로 들려가지고 เสียงเนี้ยถ้าเกิดว่าได้ยินไปถึงข้างนอก 애국 군인들이 바로의 군인들이 알아가지고 พวกทหารของอียิปต์ของฟาโรห์ก็คงจะรู้ 나도 죽이고 아이를 죽일 텐데 คงจะฆ่าฉันด้วยฆ่าลูก 그 ด้วย 두려움 때문에 잠을 제대로 잘 수가 없는 거죠. ด้วยความกลัวนี้เองทำให้เขาไม่สามารถจะนอนได้ 그래서 여기 성경에 뭐라고 성경이 기록됐어요. แล้วในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าอย่างไร 더 숨길 수 없이 되매 그랬어요. ไม่สามารถที่จะซ่อนต่อไปได้อีกแล้ว 숨길 수 있는 방법을 다 써봤는데 คือได้ลองซ่อนมาทุกวิถีแล้วครับ 아니 뭐 지하실에 가다가 숨겨놓기도 하고 หรือว่าลงไปในห้องใต้ดินลองไป 아니면은 ซ่อน 뭐 ดู 장롱 속에 숨겨놓기도 하고 ลองไปซ่อนไว้ในตู้ 그렇게 하기는 해도 ถึงแม้ว่าจะทำแบบนั้น 이제 ครับ 들킬 것 같으니까 แต่รู้สึกว่าจะถูกจับได้แล้ว 안 되겠다. ไม่ได้แล้ว 이제 이렇게 하다가 너도 죽고 나도 죽을 텐데 ถ้าฉันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเธอก็คงจะตายฉันก็ตาย 이거 어떻게 해야 되나? จะต้องทำยังไง 그래서 결국에는 결정을 한 것이 이 갈상자에다가 아이를 넣어서
하숫가에 버리기로 한 거죠. สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาตัดสินใจก็คือ ได้นำทารกใส่เข้าไปในตะกร้าสารด้วยต้นกกครับ 자, 우리가 한번 오늘 생각해 봅시다. เราลองมาคิดกันดูนะครับ 사실 갈상자를 만들어 가지고 ตอนที่สารตะกร้าด้วยต้นกก 강에 버린다는 것은 แล้วทิ้งลงไปในแม่น้ำ 사람들이 눈에 봤을 때 ตอนที่ผู้คนมองครับ 그 아이를 버리는 거와 같잖아요. เหมือนกับการทิ้งเด็กทิ้งลูกไป 엄마 입장에서 ในมุมของแม่ครับ 그 갈상자를 만들기는 만들었지만 การสารตะกร้าต้นกกขึ้น 그 มา 하숫가에 버리고 올 때 ตอนที่ทิ้งลูกลงไปในแม่น้ำ 엄마의 마음은 어땠을까? ตอนนั้นใจของแม่จะเป็นยังไงครับ 네? 한번 생각해 보죠. ลองคิดดูนะครับ 자, 지금까지 왜 3개월 동안 숨길 수 있었어요? ทำไมตลอด3เดือนก็คือสามารถซ่อนมาได้ 만약에 저는 이런 생각을 해봤어요. ผมได้ลองคิดแบบนี้ดูครับ 태어났던 아들이 ลูกชายที่เกิดมา 소경이었다면 ถ้าเป็นคนตาบอด 아니면 다리가 하나 없었다면 หรือขาไม่มีสักข้างหนึ่ง 빨리 버렸을 텐데 คงจะรีบทิ้งครับ 왜 지금까지 못 버렸어요? แต่ว่าจนถึงตอนนี้ทำไมเขาถึงไม่สามารถทิ้งได้ครับ 어? 왜 못 버렸어요? ทำไมถึงทิ้งไม่ได้ครับ 에? ทำไมครับ 왜 못 버렸을까? ทำไมถึงทิ้งไม่ได้ครับ 에? 크게 얘기해봐요. พูดดังๆครับน่ารัก 예, 너무 나락이에요. ก็มันน่ารักมาก 너무 잘생겼어. แล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาดี 너무 잘생겨가지고 เพราะว่าหน้าตาดีมาก 버리기가 너무 아까워. ก็รู้สึกเสียดายที่จะต้องทิ้งลูกไป 진짜 못생기고 병신이었다면 ถ้าเกิดว่าหน้าตาขี้เหร่แล้วก็เป็นคนพิการ 3개월까지는 안 갔을 거예요. คงไม่ถึง3เดือนหรอกครับ 에이, 잘됐다. 뭐 버리 저 바로가 와서 죽일 바에야 뭐 내가 버리는 거 뭐가 다를까? อ๋อดีเลยจะให้ฟาโรห์มาฆ่าเนี่ยฉันทิ้งก็คงไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอก 빨리 버렸을 텐데 그런 생각을 믿고 คงเชื่อความคิดนั้นแล้วรีบทิ้งแล้วครับ 근데 너무 잘생겨가지고 แต่เพราะว่าหน้าตาเด็กดูก็คือดูดีมาก 버리기가 너무 고통스러운 거예요. ก็ทำให้การทิ้งไปเนี่ยมันทุกข์ทรมานครับ 자, 그러면서 이제 버리고 집으로 돌아오는 모세의 엄마 마음은 어땠을까? แล้วพอทิ้งไปแล้วใจของคุณแม่ตอนกลับมาที่บ้านเนี่ยจะเป็นยังไงครับ 내가 아들을 사랑하는 줄 알았는데 ฉันคิดว่าฉันเนี่ยรักลูกชาย 마음 깊숙한 곳에 แต่ว่าใจลึก 내가 살기 위해서 아들을 버리는 거야? ๆฉันเนี่ยอยากที่จะมีชีวิตรอดเนี่ยฉันเลยได้ทิ้งลูกชาย 내가 이렇게 더러운 여자였단 말이야? ฉันเป็นผู้หญิงที่สกปรกแบบนี้เหรอ 나는 이렇게 더러운 여자인 줄을 몰랐는데 ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นคนที่มันสกปรกแบบนี้ 나는 지금 3개월까지 내가 아들을 사랑한다고 생각했는데 ฉันคิดว่าฉันรักลูกมาตลอด3เดือน 내가 아들을 결국 사랑할 수 없는 자란 말이야? สุดท้ายแล้วฉันเป็นคนที่ไม่สามารถจะรักลูกได้ 나는 지금까지 아들을 사랑한다고 믿었는데 ฉันเนี่ยเชื่อมาตลอดว่าฉันเนี่ยรักลูก 사랑한다는 그 말 자체가 บอกว่ารักน่ะ 뭐예요? คืออะไรครับ 가짜였단 말이야. มันคือของปลอมเหรอ 자, 조금 전에 제가 얘기했죠. ก่อนหน้านี้ผมก็พูดครับ 스윌라의 그 형제님 아들에게 땅을 사게 해준 그 형제님 บาเดอร์ที่ศรีวิไลที่ให้ลูกชายซื้อที่ดิน 그게 아들을 사랑한다고 생각했어요. คิดว่ามันคือการที่เขารักลูกชายครับ 한 14년이 지나고 나보니까 แต่พอผ่านมา14 ปี 진짜 아들을 사랑하게 했습니까? 사랑했습니까? แต่ว่าตอนนั้นเขาได้รักลูกจริง 오히려 아들이 그것 때문에 타락하게 되고 ๆ แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าลูกเนี่ยก็เสื่อมทรามยิ่งไปกว่า 에바 엄마가 에바한테 오토바이를 사주는 것이 사랑이라고 생각했는데 แม่ของแอร์บัสตอนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้คิดว่าเป็นความรักครับ 오히려 에바를 더 타락하게 만들잖아요. แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าทำให้แอร์บัสเนี่ยก็เสื่อมทรามยิ่งกว่าเดิม 인간의 사랑은 ความรักของมนุษย์ 가짜였단 말이에요. คือสิ่งที่หลอกลวงครับ 그걸 진짜 인정하냐 이 말입니다. แต่ว่าก็คือสามารถยอมรับได้ไหม
그걸 인정하는데 오랜 시간이 걸리는 거라. จะยอมรับสิ่งนี้คือใช้เวลานาน 아, 내가 그 형제님한테 그때 왜 우리가 그 송라이 그 땅을 살려고 했는데 왜 아들에게 사게 했습니까? ตอนนั้นเราจะซื้อที่ดิน2 ไร่ทำไมให้ลูกชายซื้อครับ 그때는 막 아니라고 나한테 막 그렇게 했거든요. ตอนนั้นบาเดอร์ก็พูดอย่างเดียวเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ 근데 이번에 그때 그렇게 아들한테 사게 한 게 맞아요, 안 맞아요? แต่ 그러니까 พอถามว่าตอนนั้นคุณให้ลูกชายซื้อใช่ไหม 맞아요. ก็เลยบอกว่าใช่ 이제 염납한다고 하더라고. เขาก็ยอมรับครับ 지금까지는 왜 이렇게 거짓말을 했습니까? แล้วจนถึงตอนนี้ทำไมเขาโกหก 자기가 그렇게 악한 사람이라는 거 들춰나는 게 두려운 거죠. กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ชั่วร้ายครับ 많은 사람들은 자기가 진짜 악한 짓을 하면서도 คนมากมายครับทั้งที่ทำเรื่องที่มันชั่วร้าย 악한 자라고 인정하는 게 오랜 세월이 걸리는 거라. แต่การที่จะยอมรับว่าเป็นคนชั่วร้ายเนี่ยใช้ 10년, เวลานาน 20년이 지나야 ต้องผ่านมา10 ปี 20 ปี 그때서야 인정을 하는 사람들이 많아요. แล้วค่อยมายอมรับเนี่ยมีคนแบบนี้เยอะนะคะ 아니 그때 분명히 내가 그걸 아는데 지금도 나는 그걸 잊어버릴 수가 없잖아요. ตอนนั้นผมก็รู้ครับจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่ลืม 그때 그렇게 한 거 아닙니까? 그러니까 ผมก็ถามตอนนั้นทำแบบนั้นใช่ไหม 그렇게 했습니다. เขาเลยตอบว่าใช่ผมทำแบบนั้น 자기는 그게 그때는 아들을 사랑한다고 생각했는데 ตอนนั้นเขาก็คิดว่าเขารักลูกชาย 세월이 지나고 보니까 แต่พอเวลาผ่านไปครับ 사랑이 아니었구나. มันไม่ใช่ความรัก 이 지금 모세의 엄마도 그러는 거라. แม่ของโมเสสเองก็เช่นกันครับ 3개월 동안 자기가 아들을 그렇게 사랑하는 사람이라고 생각했는 거죠. ตลอด3 เดือนเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รักลูกชายมาก 근데 이제 갈상자를 만들어 가지고 버리고 있는 자기 모습. อย่างตัวเองตอนนี้ที่ได้สร้างตะกร้าสารด้วยต้นกกขึ้นมาแล้ว 그럼 ก็ทิ้งลูก 3개월 동안 사랑한다는 그 사랑이 แล้วก็ความรักของตัวเองที่เคยรักมาตลอด 아들을 3 เดือน 사랑했다고 말했는데 ถึงแม้ว่าจะบอกว่ารักลูก 3개월이 지나고 나 แต่พอ 보니까 ผ่านมา3 เดือนค 그 รับ 사랑은 가짜였구나. ความรักนั้นเป็นของปลอม 그게 드러나잖아요. แต่พอสิ่งนี้ปรากฏขึ้นมา 진짜 자기가 사랑을 했다면 ถ้าตัวเองรักจริง ๆ ครับ 죽을 때까지 지키든지. ก็คือจะปกป้องจนถึงวันที่ตาย 근데 자기가 죽을 것 같으니까 แต่พอตัวเองจะต้องตาย 아들을 버려버려야 되는 거라. ก็เลยต้องทิ้งลูกชายไปครับ 그런 자기를 보면서 เมื่อเห็นตัวเองที่เป็นแบบนี้ 야, 내가 이렇게 더럽구나. ฉันเนี่ยมันสกปรกแบบนี้ 그러면서 자기를 미워하는 마음이 처음 생겼는 거라. เป็นครั้งแรกที่เขามีจิตใจที่รู้สึกเกลียด 언제 자기를 미워합니까? ตอนไหนที่จะเกลียดตัวเอง 자기 진짜 더러운 모습이 보여질 때 ตอนที่ภาพของตัวเองที่มันสกปรกเนี่ยปรากฏออกมา 그때 자기를 미워할 수 있습니다. ตอนนั้นจะรู้สึกเกลียดตัวเองครับ 근데 대부분의 사람들은 แต่คนมากมาย 왜 싸웁니까? ทำไมถึงทะเลาะกันครับ 자기는 잘못한 거 없다는 거죠. ตัวเองไม่มีอะไรผิด 아니 김영자하고 똥막 계속 싸우는 거죠. อย่างบาร์เรอร์คิงเนี่ยก็จะทะเลาะเรื่อยๆครับ 서로 잘못한 게 없을 때 서로 싸우는 거죠. เพราะว่าตัวเองเนี่ยถ้าตอนที่ตัวเองไม่มีอะไรผิดเนี่ยก็จะทะเลาะกันเรื่อย 자기가 자기를 지키고 싶어가지고 ๆ อยากที่จะปกป้องตัวเอง 자기 진짜 더럽고 악한 것은 안 보이는 거예요. ไม่เห็นถึงว่าตัวเองเนี่ยสกปรกและชั่วร้ายขนาดนั้น 그러니까 서로 미워하고 ก็เลยเกลียดกัน 서로 싸우는 거죠. แล้วก็ทะเลาะกัน 모세의 엄마는 แม่ของโมเสส 자기가 3개월이 지나서 더 이상 아이를 지킬 수 없어가지고 พอเวลาผ่านไป3 เดือนแล้วก็ไม่สามารถจะปกป้องลูกได้แล้ว 자기 아들을 하숫가에 버리는 자기를 보면서 แล้วเมื่อเห็นตัวเองที่ได้เอาลูกไปทิ้งไว้ที่ริมน้ำ 어떤 게 자기의 진짜 모습이었나. คนไหนคือตัวฉันจริง 3개월 동안 아들을 위해서 희생한 그게 어머니가 아들을 사랑하는 그게 엄마의 진짜 모습이었나? ๆ เป็นแม่ที่เคยรักลูกมาตลอด3 เดือนแล้วก็เสียสละเพื่อลูกอันนั้นคือตัวฉันจริง ๆ หรือเปล่า 그게 자기라고 생각하고 เขาคิดว่าเป็นตัวเขา 자기를 사랑했는 거라. แล้วก็รักตัวเองครับ 자기는 아들을 사랑하는 마음이 있는 줄 알았어요. คิดว่าตัวเองมีใจที่รักลูกชาย 그러니까 자기를 사랑했죠. ก็เลยรักตัวเองครับ 근데 3개월이 지나고 더 이상 숨길 수 없을 แต่ 때 พอเวลาผ่านไป3 เดือนแล้วไม่สามารถจะซ่อนได้อีกแล้ว 그 아들을 버리는 자신의 모습이 พ 드러나니까 อตัวเองที่เป็นคนทิ้งลูกเนี่ยปรากฏอ 내가 อก 이렇게 มา 더러운 자였어?
ฉันเป็นคนที่สกปรกแบบนี้ 내가 เหรอ 지금까지 아들을 사랑한다고 하는 말도 가짜였구나. คำพูดที่ฉันบอกว่ารักลูกเนี่ยมันเป็นของปลอมมาตลอด 이 더러운 모습이 자기의 처음 보여지니까 พอเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นตัวเองที่มันสกปรกแบบนี้ 이제 자기가 미운 거예요. ก็เลยรู้สึกเกลียดชังตัวเอง 그러면서 아들만 버려야 될 사람이 아니고 เขากลายเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งแค่ลูกนะคะ 자기도 버려져야 될 사람인 걸 처음 알게 된 거죠. เขาถึงได้รู้ว่าตัวเองก็จะเป็นคนที่ควรจะต้องถูกทิ้งด้วย 이렇게 내가 더러운 자였구나. ฉันเป็นคนที่สกปรกแบบนี้ 나도 버려져야 될 자구나. ฉันเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้ง 그러면서 자기의 모든 방법이 무익하다는 것을 처음 알게 됐습니다. เป็นครั้งแรกที่เขารู้ว่าวิถีทางของเขาทุกอย่างเนี่ยมันไร้ประโยชน์ 내 방법으로는 내가 아들을 지킬 수 없구나. ด้วยวิธีของฉันไม่สามารถจะปกป้องลูก 지금까지 ฉัน 내가 ได้ 아들을 지킬 수 있다고 하는 모든 것도 다 거짓이었구나. การที่ฉันบอกว่าฉันสามารถปกป้องลูกได้ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก 그러면서 집에 돌아와서 พอเขากลับมาที่บ้านครับ 하나님 앞에 무릎을 꿇은 거죠. ได้คุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 지금까지는 내가 거짓된 삶을 살았습니다. จนถึงตอนเนี้ยฉันได้ใช้ชีวิตที่มันเป็นคำโกหก 결국엔 나도 아들을 버리고 내가 나를 지키려고 하는 이런 더러운 모습. สุดท้ายแล้วฉันเนี่ยทิ้งลูก แล้วก็เป็นคนที่อยากจะรักปกป้องตัวเองเนี่ยฉันที่มันสกปรกแบบนี้ 이런다 당연히 멸망을 받을 수밖에 없는 자입니다. ฉันที่เป็นแบบนี้ได้แต่จะต้องเจอความพินาศ 자, 오늘 그 가인도 처음에는 자기가 진짜 악한 모습을 본 적이 없기 때문에 อย่างวันนี้เรื่องของคาอินเองก็เช่นกันครับก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยเห็นตัวเองที่มันสกปรก 자기 재물을 받지 않는 것 때문에 เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่รับของถวายของตัวเอง 무척 화가 나는 거라. ก็เลยโมโหมากครับ 그래서 그 화가 참지 못해가지고 แล้วไม่สามารถที่จะทนความโมโหนั้นได้ 결국에 동생 아벨을 죽였잖아요. สุดท้ายได้ฆ่าน้องชายที่ชื่อว่าอาเบลครับ 그때 하나님이 가인을 불렀어요. ตอนนั้นพระเจ้าได้เรียกคาอิน 네 동생 아벨이 어디가 있느냐? น้องชายอาเบลของเธออยู่ที่ไหน 뭐 내가 동생 지키는 사람입니까? ฉันเป็นคนที่ต้องปกป้องน้องเหรอ 나 몰라요. ฉันไม่รู้ 하나님이 말씀하셨어요. แล้วพระเจ้าก็ได้บอกว่า 야, 네 동생이 네 손에 죽을 때 น้องชายตอนที่ตายในมือของเธอ 살려달라고 얼마나 큰 소리를 치며 애원했냐? ตอนนั้นน้องเนี่ยขอให้ไว้ชีวิตร้องดังขนาด 넌 ไห 그 น 소리를 들을 수 없었어? แต่เธอไม่ได้ยินเหรอ 못 들었으면 네가 소경이지. ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ยินเธอเหมือนกับคนตาบอด 네 소경인 너를 왜 이렇게 사랑하는 거야? ทำไมถึงรักเธอที่เป็นคนตาบอดแบบนี้ 그래, 오늘부터는 네가 농사를 져도 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อให้เธอจะทำไร่ไถนา 하나님이 비도 안 내려주고 햇빛도 안 줄 거야. พระเจ้าจะไม่ให้ทั้งฝนและไม่ให้ทั้งแสงแดด 그러면 네가 어떤 소출을 네가 거둘 수 있는 사람인 줄 알아? แล้วเธอคิดว่าเธอจะเก็บผลอะไรได้เหรอ 하나님이 그때부터 ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ 가인의 땅에 비도 안 내려줬는 거예요. พระเจ้าก็ไม่ให้ฝนตกลงที่พื้นดินที่ดินของคาอินเลย 햇빛도 안 준 거예요. แล้วก็ไม่ให้แสงแดดด้วยครับ 모든 거 다 죽어버리는 거예요. ทุกอย่างก็ตายไปทั้งหมด 그때서야 ตอนนั้นเอง 가인이 무릎을 꿇습니다. คาอินถึงได้คุกเข่าลง 자, 창세기 4장으로 넘어가겠습니다. จะขอดูในปฐมกาลบทที่ 4 นะครับ 12절, 13절, 14절 읽겠습니다. ปฐมกาลบทที่ 4 ตั้งแต่ข้อที่ 12 13 14 นะครับ ต่อไปเมื่อเจ้าจะทำนาจะไม่เกิดผลมาก เจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก ฝ่ายคาอินทูลพระเจ้าว่า โทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้ ดูเถิดวันนี้พระองค์ทรงขับไล่ข้าพระองค์ออกจากที่ดินพ้นจากพระพักตร์พระองค์ไป ข้าพระองค์จะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก ใครพบข้าพระองค์ก็จะฆ่าข้าพระองค์เสีย 지금 13절에 가인이 뭐라고 하나요? ในข้อที่ 13 คาอินได้พูดว่าอะไร 내 ครับ 죄벌이 너무 중하여 견딜 수가 없나이다. โทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้ 모세 엄마도 더 이상 아들을 숨길 수 없는 상황 때 갖는 거라. คุณแม่ของโมเสสเองก็เช่นกันได้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สา 왜 มารถจะทนได้ 지금 모세 엄마가 고통을 당합니까? ทำไมคุณแม่ของโมเสสถึงเจอ 자기가 아들을 지키려고 하는 만큼 고통이 커가는 거예요. เพราะว่าการที่เขาพยายามจะปกป้องลูกเนี่ยความทุกข์ทรมานก็ใหญ่เท่านั้นครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 어떤 사람이 고통이 커요?
คนแบบไหนครับมีความทุกข์ทรมานมาก 자기가 자기를 지키려고 하는 거예요. คนที่พยายามจะปกป้องตัวเอง 킹은 얼마나 자기가 자기를 지키려는 마음이 큰지. คิงเนี่ยมีใจที่พยายามจะปกป้องตัวเองใหญ่โตขนาดไหน 그 사람의 자기가 자기를 지키려고 하는 사람의 고통이 더 커지는 겁니다. คนที่พยายามจะปกป้องตัวเองเนี่ยความทุกข์ทรมานก็ยิ่งใหญ่โตเพิ่มมากขึ้น 어떤 사람이 자기가 자기를 지킵니까? คนแบบไหนที่พยายามจะปกป้องตัวเองครับ 자기가 나락이니까 เพราะว่าตัวเองเนี่ยน่ารัก 지키려고 하지. ก็เลยอยากจะปกป้อง 자기가 징그러운 사람이라면 ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจ 빨리 버리겠죠. ก็คงจะรีบทิ้ง 왜 내가 나를 사랑합니까? ทำไมฉันถึงรักตัวเอง 나락인 거예요. เพราะว่าตัวเองน่ารัก 많은 사람들이 자기가 자기를 사랑하는 거예요. เพราะว่าคนเนี่ยก็จะรักตัวเอง เว้ ครับทำไมครับ 잘생겼으니까. ก็เพราะว่าหน้าตาดี 러에 러. แล้วก็หล่อ 잘생긴 사람. 그런 자기로 믿는 거라. ก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หล่อ 근데 뭘 안 믿어요? แต่ไม่เชื่ออะไรครับ 우리 인간이 태어날 때부터 뭐예요? มนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่เกิดเป็นยังไงครับ 뭐예요? อะไรครับ 벤티 나랑기 하시. เป็นที่น่ารังเกียจ 그 말씀은 안 믿어. ไม่เชื่อพระคำนี้ครับ 자기가 진짜 벤티 나랑기 하시라고 믿는다면 ถ้าเกิดเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่น่ารังเกียจ 누가 와서 짓밟으면 뭐 화낼 필요가 뭐가 있습니까? ถ้ามีใครมาเหยียบย่ำแล้วจะมีอะไรให้โมโหหรอครับ 너 킹 사기꾼 맞아? เธอเป็นคิงเธอเป็น18มงกุฎ 너 사기꾼이잖아. เธอเป็นคนขี้โกง 아니 그 마약을 막 노크라바에 다 그렇게 가득 실어가지고 옮기는 사람들은 อย่างคนที่จะเอายาเสพติดเนี่ยมาเพื่อที่จะขนส่งใส่ในรถกระบะมา 그 노크라바에 가득 실어가지고 옮기면은 그 사람 잡히면 사형이에요. อย่างคนที่เอายาเสพติดมาใส่เต็มรถเลยนะครับ ถ้าถูกจับได้เนี่ยยังไงก็คือโทษประหารชีวิต 그때 안 잡히고 도망 나와가지고 แต่ตอนนั้นไม่ได้ถูกจับแล้วหนีออกมา 그러니까 지금도 자기는 방법이 남아 있으니까 자기를 사랑하는 거죠. ก็ยังเหลือวิธีอยู่ก็เลยรักตัวเองครับ 진짜 그것이 잡혀가지고 ถ้าเกิดว่าถูกจับได้ 사형을 당했으면 แล้วเจอกับโทษประหารชีวิต 지금 뭐 모터사이 키공한 거 뭐 능판바 삼판바 그거 가지고 뭐 나 그런 사람 아니다고 뭐 원망하겠습니까? 변명하겠습니까? ถ้าอย่างนั้นแล้วตอนนี้จะมามีความไม่พอใจบ่นว่าฉันก็คือเป็นคนขี้โกงเพราะมอเตอร์ไซค์หรือว่า 3,000 บาท 1,000 บาทเอาอะไรมาโมโหครับ 자 만약에 능판밭을 훔쳐가지고 ถ้าเกิดว่าขโมยเงิน 1,000 บาท 사형을 시킨다고 하면 แล้วถ้าเกิดว่าประหารชีวิต 너무 화가 나겠죠. ก็คงจะโมโห 근데 100명을 사람을 죽였다. แต่ถ้าเกิดว่าฆ่าคน100 คน 그 사람 사형시키면 และถ้าประหารคนนั้น 원망하겠어요? เขาจะบ่นเหรอครับ 누가 원망하겠습니까? คนแบบไหนจะไม่พอใจครับ 똑같이 사형을 당하는데 ทั้งที่โดนประหารชีวิตทั้งคู่ 천바 훔쳐가지고 사형 당한 사람, คนที่ขโมยแค่ 1,000 บาทแล้วถูกประหารชีวิต 100명 죽여가지고 사형 당하는 사람, แล้วคนที่ฆ่าคนมา100 คนแล้วถูกประหารชีวิต 누가 원망이 크겠어요? คนไหนจะมีคำบ่นครับ 누가 원망이 커요? คนไหนครับจะมีคำบ่น 천바밖에 안 훔쳤는데 ขโมยแค่1,000 เดียวเอง 자기를 사형이라는 거죠. แล้วตัวเองถูกประหารชีวิต 그 사람이 분한 거라. คนนั้นก็คงจะโกรธ 자기는 악한 짓을 조금밖에 안 했는데 ฉันเนี่ยทำความชั่วร้ายนิดเดียวเอง 왜 나를 사형시키냐? แต่ทำไมถึงประหารชีวิตฉัน 김영렬은 뭐 내가 조금밖에 악한 거 안 했는데 왜 나를 사기꾼은 뭐냐? ฉันเนี่ยก็คือมีความผิดนิดเดียวเอง แต่ทำไมถึงมองว่าฉันเนี่ยเป็นคนขี้โกง 자기가 자기를 너무 사랑하는 거라. เขาเนี่ยรักตัวเองมาก 자기 잘한다고 เขา 생각하니까. คิดว่าตัวเองทำได้ดี 근데 그것이 자기를 더 고통스럽게 하고 แต่สิ่งเนี้ยทำให้ตัวเองทุกข์ทรมาน 그것이 자기를 속였다는 걸 정확히 안다면 ถ้ารู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็หลอกเขาอยู่ 자기 버린 방아도 이제 원망할 수가 없는 거예요. ต่อให้ถูกทิ้งก็ไม่สามารถจะมีคำบ่นได้ครับ 자 오늘 여기서 지금 언제 가인이 무릎을 꿇습니까? ตอนไหนครับที่คาอินได้คุกเข่าลง 더 이상 죄벌이
너무 중해가지고 견딜 수 없어가지고 ตอนที่โทษเนี่ยหนักมากจนไม่สามารถจะทนได้ต่อไป 하나님의 무릎을 꿇습니다. ก็เลยได้คุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 아무런 땅에 효력을 주지 않는 걸 보면서 เห็นตอนที่พระเจ้าเนี่ยไม่ให้อะไรกับที่ดินของตัวเองเลย 야, 내가 부지런하게 일하는 거 내 팔 아무런 가치가 없구나. ไม่ว่าแขนของฉันที่พยายามจะขยันทำนาแค่ไหนมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย 아무리 내가 열심히 일해도 ไม่ว่าฉันจะตั้งใจขยัน 땅을 แค่ไหน 파가지고 씨를 뿌려도 ต่อให้ฉันจะขุดดินหรือโปรยเมล็ด 하나님이 비를 안 내려주면 แต่ถ้าพระเจ้าไม่ให้ฝน 어떻게 이 씨들이 자라나? แต่เมล็ดพวกนี้มันจะงอกออกมาได้ยังไง 하나님이 햇볕도 안 주면 어떻게 열매가 결실을 얻나? ถ้าเกิดพระเจ้าไม่ให้แสงแดดเลยแล้วมันจะออกผลยังไง 하나님이 비도 내려주고 햇빛도 줘야 열매를 맺는 거지. พระเจ้าต้องให้ฝนแล้วก็ให้แสงแดดมันถึงจะมีผลออกมาได้ 하나님이 아무것도 안 แต่ 주니까 พระเจ้าไม่ให้อะไรเลย 자기가 티끌인 것을 그때서야 인정하는 거라요. ตอนนั้นเองที่เขาได้ยอมรับว่าเขาเป็นผงคลีดิน 하나님의 콧김에 사라져 버릴 수밖에 없는 자기 모습을 처음 본 거예요. เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่าเขาจะต้องเป็นคนที่หายไปด้วยลมหายใจของพระเจ้า 맞습니다. 저도 아벨입니다. ใช่ครับผมก็เป็นเหมือนอาเบล 아벨이나 가인이나 똑같이 콧김에 사라질 존재였는데 จริงๆแล้วทั้งคาอินแล้วก็อาเบลเป็นคนที่จะหายไปด้วยลมหายใจของพระเจ้า 아벨은 빨리 그걸 인정했어요. แต่ว่าอาเบลเนี่ยก็รีบยอมรับสิ่งนี้ครับ 너무 연약하고 할 수 있는 게 아무것도 없으니까. เพราะว่าเขาอ่อนแอแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย 근데 가인은 자기가 할 수 있는 게 많다고 생각하니까 แต่เพราะว่าคาอินเนี่ยเขาคิดว่ามีสิ่งที่เขาทำได้เยอะ 오랜 세월이 지나야 เวลาผ่านไปนาน 자기가 하나님의 콧김에 사라져 버릴 수밖에 없다고 이제 인정하는 거예요. ถึงได้มายอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จะต้องหายไปเพราะว่าด้วยลมหายใจของพ 아니 ระ 그 เจ้าครับ 형제님도 14년 전에 내가 아무리 설명해도 บาเดอร์คนนั้นเองครับ 13 ปีก่อน 아 그게 아니고 아들이 먼저 알아가지 아들이 샀다고 ก็ไม่ใช่ฉันบอกลูกชายเขารู้แล้วเขาซื้อเอง 14년 동안 고집을 부리더만은 คือเขาก็ดื้อมา 14 ปี 이번에 물어보니까 แต่พอรอบนี้ผมไปถาม 인정합니다. เขาก็ยอมรับครับ 이제 늙어지면서 เพราะว่าเขาก็เริ่มแก่ 아니 แล้ว 나 이제 한쪽만 지금 멀었는데 แล้วก็ตาเนี่ยด้านหนึ่งเขาก็เริ่มตาบอด 조금만 더 고집 부리면 ถ้าเขาดื้ออีกสักหน่อย 양쪽은 다 멀을 것 같으니까 แล้วตาน่าจะบอดทั้งสองข้าง 아 목사님 내가 잘못했습니다. อาจารย์ผมผิดไปแล้ว 아 내가 그때 그렇게 했습니다. ผมเป็นคนทำแบบนั้นครับ 이제 인정하는 거예요. ก็ตอนนี้ก็เพิ่งมายอมรับ 아니 제발 그때 그렇게 빨리 인정했으면 이런 고생을 안 할 텐데 ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยรีบยอมรับก็คงไม่ยากลำบากแบบนี้ 사람들이 자기를 너무 사랑하는 เพ 거라 ราะผู้คนเนี่ยรักตัวเองมาก 자기 ครับ 사랑하는 그것이 자기를 더 고통스럽게 하는 거예요. การที่เรารักตัวเองเนี่ยยิ่งทำให้เราทุกข์ทรมาน 왜 ยิ่งกว่า 자기가 자기를 사랑합니까? ทำไมตัวเองถึงรักตัวเอง 자기는 나락이라고 믿는 거라. เพราะคิดว่าตัวเองน่ารักครับ 근데 성경은 뭐라고 그랬습니까? แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่า 모든 인간은 태어날 때부터 버려져 있어요. มนุษย์เราทุกคนเนี่ยถูกทิ้งตั้งแต่กำเนิด 너무 뺀티 클리어 창이에요. เป็นที่น่ารังเกียจครับ 근데 그걸 사람들이 안 믿고 แต่ผู้คนเนี่ยก็ 자기 ไม่เชื่อ 생각을 믿으니까 และเชื่อความคิดของตัวเอง 오랜 시간을 허비합니다. แล้วก็เสียเวลามากมาย 지금 가인이 처음으로 자기 모습을 인정하는 거예요. คาอินเนี่ยได้ยอมรับตัวเองเป็นครั้งแรกครับ 자기가 자기를 지키려고 할 때는 ตอนที่ตัวเองพยายามจะปกป้องตัวเอง 하나님도 가인을 버려놓는 거라. พระเจ้าก็เลยทิ้งคาอิน 근데 여기서 참 재밌는 장면은 แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะ 15절에서 ในข้อที่ 이제 가인이 자기 죄를 인정하니까 15 เมื่อคาอินยอมรับความบาปของตัวเอง 사람들이 자기를 만나면 죽일 것 같은 두려움 속에 가인이 빠져 있습니다. คาอินอยู่ในความกลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาพบใครเนี่ยคนคนนั้นจะฆ่าเขา 그때 하나님이 뭐라고 합니까? ตอนนั้นพระเจ้าบอกว่าอย่างไงครับ 하나님이 가인에게 이르되 그랬어요. พระเจ้าตรัดแก่คาอินว่า 가인 너를 죽이는 자를 내가 벌을 7배를 내릴 거다. ไม่ได้ผู้ใดฆ่าคาอินจะมีโทษ7 เท่า 그러면서 뭐라고 합니까? และหลังจากนั้นได้พูดว่าอะไร 가인에게 표를 줘요. แล้วก็ให้สัญลักษณ์กับคาอินให้เครื่องหมายกับคาอิน 이를 표를 갖고 있으면 ถ้าเธอมีเครื่องหมายนี้ 어느 누구도 너를 죽이지 않을 거야. ไม่ว่าจะพบใครก็จะไม่มีใครฆ่าเจ้า 그러면 표를 준다는 것은 การที่ให้เครื่องหมายครับ
하나님이 가인을 보호해 준다는 표예요. มันคือเครื่องหมายที่ต้องการจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยจะปกป้องดูแลคาอิน 이게 너무 신기하잖아요. เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ครับ 가인 자기를 지키려고 할 때는 ตอนที่คาอินพยายามจะปกป้องตัวเอง 죽이려는 사람이 너무 많아요. มีแต่คนอยากจะฆ่าเขา 근데 이제 자기가 죽을 것 같은 두려움 속에 빠져가지고 แต่พอตัวเองเนี่ยจมอยู่ในความกลัวว่าตัวเองจะตาย 하나님 앞에 무릎을 꿇으니까 แล้วได้คุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 가인을 보호해 주는 거예요. พระเจ้าเนี่ยก็ปกป้องคาอินครับ 자, 오늘 지금 제가 무슨 얘기를 하고 있습니까? ตอนนี้ผมได้พูดถึงเรื่องอะไรอยู่ครับ 하나님은 언제 우리를 지켜주겠습니까? ตอนไหนที่พระเจ้าจะช่วยปกป้อง 내가 나를 지키려고 할 때는 ตอนที่เราพยายามจะปกป้องตัวเอ 하나님 ง 우리 안 지켜줘요. พระเจ้าจะไม่ปกป้องเราครับ 내가 나를 더 이상 지킬 수가 ตอน 없습니다. ที่เราไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้แล้ว 그 사람은 하나님께 자기 인생을 맡길 거예요. คนนั้นเนี่ยจะฝากชีวิตของตัวเองกับพระเจ้า 그러면 그때 하나님이 우리를 지켜주실 겁니다. ตอนนั้นพระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเรา 모세 엄마도 뭘 경험했습니까? แม่ของโมเสสเนี่ยได้ประสบอะไรครับ 자기 방법으로 자기 아들 모세를 지킬 수 없는 것을 알고 ได้รู้ว่าด้วยวิธีของตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะปกป้องลูกชายได้แล้ว 그 갈상자의 아들을 넣었어요. ได้เราเอาลูกชายใส่เข้าไปในตะกร้าสารจากต้นกก 근데 거기는 뭘로 갈상자에 뭘로 그 틈을 막았습니까? แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาด้วยยาด้วยอะไรครับ 역청으로 막았어요. ด้วยยางมาต่อย 그것은 예수님의 피를 비유하는 건데 ได้เปรียบเทียบกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ 예수님이 대신 우리가 받아야 될 저주를 받지 않았다면 ถ้าเกิดว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้รับการแช่งสาปแทนพวกเรา 우리는 저주받아야 마땅한 พวก 거라. เราได้แต่ต้องเจอกับการแช่งสาปนั้น 내가 ครับ 받아야 될 저주 การแช่งสาปที่เราต้องรับ 예수님이 พ 받았구나. ระเยซูได้รับไปหมดแล้ว 그걸 믿는 사람 คนที่เชื่อนะครับ 그 사람은 하나님이 우리를 보호해 주겠다는 겁니다. คนที่เชื่อเนี่ยพระเจ้าจะปกป้องเราครับ 내가 저주받아야 되는데 จริงๆแล้วฉันต้องได้รับการแช่ 그 งสาป 저주를 예수님께 돌려요. แต่คำแช่งสาปนี้ดันไปหาพระเยซูแล้ว 야곱이 그랬잖아요. ยาโคบก็เหมือนกัน 아버지 앞에 가면 내가 저주를 받을 것 같습니다. ถ้าฉันไปหาคุณพ่อเนี่ยฉันจะได้รับการแช่งสาป 너무 두렵습니다. รู้สึกกลัว 이렇게 엄마한테 얘기하니까 แล้วพอไปบอกแม่แบบนี้ 엄마 레베카가 뭐라고 말하는 เลเบก้าคุณแม่เนี่ยได้พูด 그 ว่าอย่างไร 저주 내게 돌려라. ให้ความบาปนั้นการแช่งสาปนั้นอยู่ที่ข้า 그러니까 내 저주를 엄마가 받겠구나. การแช่งสาปเนี่ยแม่จะเป็นคนรับแทน 그걸 믿는 믿음으로 아버지 앞에 담대히 나가잖아요. เขาก็มีความเชื่อนี้แล้วออกไปหาคุณพ่ออย่างกล้าหาญ 그것처럼 내가 받아야 될 저주 เหมือนกันครับการแช่งสาปที่เราจะต้องได้รับ 예수님이 받으셨구나. พระเยซูได้รับไปแล้ว 그걸 믿는 믿음으로 하나님 앞에 나가면 ถ้าเกิดว่าออกไปหาพระเจ้าด้วยใจที่เชื่อแบบนี้ 하나님이 우리를 보호해 주신다는 거예요. พระเจ้าจะช่วยปกป้องเราครับ 진짜 나는 내가 나를 지킬 수가 없었기 때문에 เราเนี่ยไม่สามารถจะปกป้องตัว 내 เราเอง 인생을 ได้ 하나님께 맡겼습니다. เลยได้ฝากชีวิตกับพระเจ้า 내가 내 아들을 지킬 수 없었기 때문에 เพราะฉันไม่สามารถจะปกป้องลูก 내 ชาย 아들을 ได้ 하나님께 맡겼습니다. ก็เลยฝากลูกชายกับพระเจ้า 사실 우리 아들 둘째 신민이도요. จริงๆแล้วลูกชายคนที่สองของผมซินมินครับ 고등학교 다닐 때 ตอนมปลาย 술 먹고 교회 와가지고 오바이트 하는 거라. เขาก็กินเหล้ากลับมาที่โบสถ์แล้วก็อ้วก 목사 아들인데 เป็นลูกชายอาจารย์ 술 먹고 간음하고 กินเหล้าล่วงประเวณี 자기 마음대로 사는 거라. และใช้ชีวิตตามใจของเขา 내가 목사지만 ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นอาจารย์ 내가 내 아들을 올바로 키울 수가 없다. ฉันเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาดีๆได้ 두려우는 거예요. ผมรู้สึกกลัวครับ 내가 내 아들을 지킬 수가 없습니다. ผมไม่สามารถที่จะปกป้องลูกชายของผมได้ 야, 저러다가 저가 깡패 되는 거 아닌가? ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยเขาจะเป็นนักเลงไหม 저러다가 거지 되는 거 아닌가? ใช้ชีวิตแบบนี้อีกหน่อยจะเป็นขอทานไหม 그 아들이 그렇게 자꾸 타락하는 모습을 보니까 พอเห็นลูกชายที่เสื่อมทรามไปเรื่อย 제가 잠이 안 오는 거예요. 어떤 때는 ๆ บางทีผมก็นอนไม่หลับครับ 나도 두려운 마음이 아들이 자꾸 곁길로 갈 때 ตอนที่ลูกชายผมเริ่มออกนอกลู่นอกทาง 두려웠는 거예요. ผมก็รู้สึกกลัวครับ
하나님, 내가 아들을 내 힘으로, 내 지혜로, 내 믿음으로 지킬 수가 없습니다. พระเจ้าผมไม่สามารถจะปกป้องลูกของผมด้วยแรงหรือว่าสติปัญญาของผมได้ 자, 근데 어느 날 성경을 보다가 แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมได้ดูพระค 시편 37편을 봤습니다. ำวันหนึ่งผมได้เห็นพระคำในสดุดีบทที่ 37 ครับ 24절, 25절. บทที่ 37 ข้อที่ 24 25 ครับ แม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าทรงพยุงเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาขอทาน 우리 아들이 넘어진 거죠. ลูกชายของผมล้มลง 술 먹고 간음하고 자기 마음대로 사는 거예요. การที่เขากินเหล้าแล้วก็ล่วงประเวณีแล้วใช้ชีวิตตามใจ 근데 이 성경에 보니까 แต่ในพระคัมภีร์ครับ 넘어지기는 แม้ 넘어졌는데 เขาจะล้ม 아주 넘어지진 않았다. แต่จะไม่ถูกเหวี่ยงลง 왜? ทำไมครับ 하나님이 붙들고 있잖아. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพยุงไว้ 하나님이 붙들지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่พยุงไว้ 타락할 수밖에 없죠. ได้แต่จะต้องเสื่อมทรามครับ 격기로 가는 거죠. ไปในทางที่ผิดไป 에바 엄마는 왜 아들한테 모터사이클을 사줍니까? คุณแม่ของน้องแอร์บัสทำไมถึงซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ครับ 에바가 그랬는 거라. แอร์บัสบอกว่า 엄마, 모터사이클 안 사줄 거야? แม่จะไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เหรอ 나 자살을 죽어버릴 거야. ถ้าอย่างนั้นจะฆ่าตัวตาย 그래 사줄게. แม่ก็จะบอกว่างั้นเดี๋ยวซื้อให้ 5,000발이 사줘도. ตอนแรกซื้อให้ 5,000 บาท 오빠, 엄마, 이거 창피해서 못 타. อันนี้มันน่าอายมากขี่ไม่ได้หรอก 다른 거 사줘. ซื้ออย่างอื่นมา 돈이 없다. ไม่มีเงิน 나 죽어버릴 거야. ถ้าอย่างนั้นฉันจะตาย 또 협박하는 거라. แล้วก็ขู่แม่ครับ 오늘 에바 간증하는데 마음의 간증을 안 하고 무슨 막 자꾸 성경 구절만 갖다가 껴 맞히는데 วันนี้แอร์บัสก็ให้คำพยานแต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องราวในใจ แต่ว่าก็เอาพระคำมาพูดครับ 자기가 엄마를 협박해 가지고 จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนขู่แม่ 모터사이클 안 사주면 자살해 죽는다는 거죠. แล้วคือถ้าไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาก็จะฆ่าตัวตาย 엄마가 왜 사줍니까? ทำไมแม่ถึงซื้อให้ 안 사주면 죽을까 봐. กลัวว่าถ้าไม่ซื้อให้ลูกจะตาย 자기가 자기 아들을 지키려고 เพราะตัว 하니까 เองเนี่ยพยายามจะปกป้องลูกตัวเอง 아들이 더 격길로 가는데 ลูกก็เลยออกนอกลู่นอกทางยิ่งกว่าเดิม 그게 악하다는 걸 모르는 거라. ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ชั่วร้าย 그러니까 자기가 자기 아들을 지키려고 하는 동안 ถ้าเกิดว่าตอนที่พยายามจะปกป้องลูก 더 고통 속으로 들어가는 거예요. ก็ยิ่งทุกข์ทรมานหนักกว่าเดิมครับ 저도 아들이 잘못된 길을 갈 때 ตอนที่ลูกชายผมออกนอกลู่นอกทาง 저게 감사했던 것은 สิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณครับ 말씀이 있는 거예요. 나는 ผมเนี่ยมีพระคำอยู่ 내가 그렇게 걱정하고 잠을 못 자다가 ผมเนี่ยก็คือกังวลแล้วนอนไม่หลับ 24절을 보니까 แต่พอดูในข้อที่ 하나님이 붙잡고 있구나. 14 พระเจ้าเนี่ยกำลังพยุงเขาอยู่ 내가 하나님께 맡기지 못했구나. ฉันเนี่ยไม่สามารถจะฝากพระเจ้าได้นี่เอง 하나님에게 맡겨놓고 ผมก็เลยฝากกับพระ 나는 เจ้า 잠을 자는 거예요. และผมก็นอนครับ 이 성경이 뭐라 그랬습니까? ในพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 25절에 내가 어렸을 때부터 늦기까지 의인이 버림당하거나 그 자손이 걸식하는 걸 보지 못했느니라. ข้าพเจ้าเคยหนุ่มแล้วเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือลูกหลานของเขา 내 아들이 거지는 안 되겠구나. ลูกชายฉันเนี่ยไม่เป็นขอทานแน่ 나는 นอน 거지 될 것 같은 두려움 속에서 ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะกลายเป็นขอทาน 잠을 못 자고 있었는데 แล้วก็นอนไม่ได้เลยครับ 하나님의 말씀이 들어오니까 แต่เมื่อพระคำเข้ามาในใจ 하나님께 맡겨놓고 แล้วเมื่อฝากกับพระเจ้า 나는 잠을 자는 ผม 거라. ก็นอนได้ 그러면 하나님이 우리 가정을 지켜주는 거예요. แล้วพระเจ้าก็ได้ทรงปกป้องครอบครัวของ 많은 เรา 사람들이 하나님의 말씀 안 믿고 คนมากมายครับไม่เชื่อพระคำของพระ 자기 เจ้า 인간적인 방법으로 ด้วยวิธีทางของมนุษย์ 자기가 자기를 지키려고 하는 거라. และพยายามที่จะปกป้องตัวเอง 아니 또 뭐더러 자꾸 그 등록을 자기가 하고 그 고치려고 합니까? เธอทำไมถึงต้องมาลงทะเบียนรถอะไรแล้วมาซ่อมรถ 자기가 인정받고 높임 받으려고 하는 거라. เพราะว่าอยากที่จะได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการยกย่อง 누가 너한테 그거 책임지라고 그랬어? ใครบอกให้เธอรับผิดชอบเรื่องนี้ 책임지라고 한 것도 ไม่มี 없는데 ใครบอกเลย 왜 그걸 네가 하려고 하는 거야? แต่จะมาทำทำไม 그렇게 해서라도 자기가 사람들 앞에 자기가 뭘 해서 인정받고 싶은 그 생각에 끌려다니는 거지.
เพราะว่าถูกความคิดที่รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรแล้วได้รับการยอมรับเลยถูกลากไปด้วยความคิดนี้ 자기가 버림받을 수밖에 없는 사람이라고 안 믿는 거라. ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ได้แต่ต้องถูกทิ้ง 그러니까 자꾸 사단이 준 생각에 끌려다니니까 แล้วพอถูกความคิดที่มาซาตานลากไป 사람들한테 그런 소리를 들을 수밖에 없는데 ก็เลยได้ยินเสียงเหล่านี้จากคนครับ 근데 그게 자기가 진짜 악한 것을 못 깨달으니까 แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชั่วร้าย 계속 싸우는 거라. ก็เลยทะเลาะต่อเรื่อย 자기 큰 소리 쳐가지고 사람들을 윽박질러 가지고 이기려고 하고 ๆก็ทะเลาะเสียงดังแล้วพยายามที่จะเอาชนะคนอื่น 에바 또 막 큰 소리 쳐가지고 อย่างแอร์บัสก็ตะโกนเสียงดัง 엄마한테 뭐라고 합니까? แล้วพูดยังไงกับแม่ครับ 엄마 오토바이 안 샀으면 나 죽을 거야. ถ้าแม่ไม่ซื้อให้เนี่ยฉันจะตาย 그렇게 윽박질러 가지고 엄마를 이기려고 하는 거라. ก็พยายามขู่ตะโกนเสียงดังแบบนี้เพื่อจะเอาชนะแม่ 하나님이 자기를 지켜줄 건 안 믿고 ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องตัวเอง 계속 자기가 지킬 수 있다고 믿으니까 และเชื่อว่าตัวเองสามารถจะปกป้องได้ 자기 방법을 안 버리는 거예요. และไม่ทิ้งวิธีทางของ 왜 ตัวเอ 안 ง 버립니까? ทำไมถึงไม่ทิ้ง 그게 ครับ 좋다고 생각하니까 안 버리지. เพราะคิดว่ามันดีก็เลยไม่ทิ้ง 그것이 진짜 우리 아들을 망하게 하는구나. สิ่งนี้ทำให้ลูกของฉัน 그게 나를 망하게 하는구나. สิ่งนี้ทำให้ฉันพินาศ 내가 죽겠구나. ฉันต้องตาย 이게 보이면 ถ้าเห็นสิ่งนี้นะ 그 คะ 방법 버리죠. ก็คงทิ้งวิธีนั้น 그런 사람들에게는 하나님의 말씀이 들립니다. สำหรับคนแบบนั้นเนี่ยพระ 하나님의 약속이 마음에 들어와서 พระสัญญาของพระเจ้าจะเข้ามาในใจ 편히 잠을 자고 있으면 แล้วก็นอนอย่างสงบสุข 일어나고 보면 แล้วพอตื่นขึ้นมา 하나님이 지켜주셨는 거라. พระเจ้าก็ปกป้อง 얼마나 감사했겠습니까? จะเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณขนาดไหน 모세 คะ 엄마도 คุณแม่ของโมเสสเอง 모세를 갈상자에 넣어놓고 ตอนที่เอาโมเสสเข้าไปในตะกร้า 집으로 ต้นกบ 돌아왔는데 และกลับมาที่บ้าน 그 아들이 죽을 줄 알았는데 คิดว่าลูกจะตาย 바로의 공주의 아들이 되어버렸는 แต่ 거예요. ว่ากลายเป็นลูกชายของเจ้าหญิงของฟาโรห์ 자기가 아들을 지킬 때보다도 มากกว่าตอนที่ตัวเองพยายามจะปกป้องลูก 하나님께 맡기니까 พอฝากกับพระ 더 เจ้า 안전하게 하나님이 보호해 주는 걸 봤어요. ก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ปกป้องอย่างปลอดภัย 그게 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียน 많은 사람들은 그런 하나님의 어떤 능력을 보지 못하니까 แต่คนมากมายไม่ได้เห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแบบนี้ครับ 자기 방법으로 자기가 자기를 지키고 ก็พยายามจะปกป้องตัวเองด้วยวิถีทางของ 자기 ตัวเอง 가정을 지키려고 하니까 พยายามจะปกป้องครอบครัวด้วยตัวเอง 많은 시간을 허비하고 แล้วก็เสียเวลามาก 나중에야 그걸 인정을 하는데 ค่อยมาภายหลังแล้วค่อยมายอม 아니 รับ 형제님 그때 내가 그렇게 말을 해도 내가 말하는 말을 다 버리고 บาเดอร์ตอนนั้นเนี่ยฉันพูดขนาดนั้นแต่ทำไมถึงทิ้ง 왜 คำพูดของ 아들을 ผม 당신의 방법으로 지키려고 합니까? ทำไมถึงได้พยายามปกป้องลูกชายด้วยวิธีของตัวเองค 그래서 รับ 진짜 지켜줬습니까? แล้วเป็นยังไงครับรักษาได้หรือเปล่า 아들이 진짜 화목한 가정으로 지켜졌습니까? ครอบครัวเนี่ยกลายเป็นครอบครัวที่มีความกลมเกลียวกันอยู่กันดีหรือเปล่า 오히려 결국에 이혼하고 สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าต้องหย่าร้าง 아들은 그 집에 살지도 않고 ลูกชายไม่สามารถอยู่บ้านนั้นได้ 다른 여자를 만나서 다른 데 가서 살고 ก็คือไปเจอผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ไปอาศัยอยู่ที่อื่น 돈을 엉뚱한 데 쓰고 แล้วก็เอาเงินไปใช้ในที่ 시간을 ที่เป็นไร้สา 엉뚱한 데 ระ 쓰니까 เอาเวลาไปใช้ในเว 세월이 ที่สาระ 지나도 많은 것을 허비합니다. เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ได้เสียเวลามากมายค่ะ 그러나 하나님에게 내 인생을 맡기고 การที่เราฝากชีวิตของเรากับพระเจ้า 말씀을 믿는 믿음으로 살면 แล้วใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระค 하나님 우리를 너무 아름답게 지켜주는 겁니다. ำพระเจ้าจะปกป้องเราอย่างงดงามครับ 오늘 여기까지 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขอที่ฐานครับ 하나님 우리가 우리를 지키려고 하는 그것이 얼마나 어리석고 악한지를 잘 모릅니다. พระเจ้าครับเราไม่รู้ว่าการที่เราพยายามจะปกป้องตัวเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่มันโง่เขลาขนาดไหน 자기가 얼마나 연약하고 악한지를 모르기 때문에 เพราะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอแล้วก็ชั่วร้ายขนาดไหน 자기가 ครับ 자기를 지키려고 합니다. ก็เลยพยายามจะปกป้องตัวเอง 자기가 진짜 더럽고 악하다면 ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยสกปรกและชั่วร้าย 당연히 버림당해야 되고 จะต้องเจอกับการทอดทิ้ง 버려져도 아무런 할 말이 없습니다. ถึงแม้จะถูกทิ้งก็ไม่รู้จะพูดอะไร 그러나 왜 이렇게 변명 원망이 많습니까? แต่ทำไมถึงมีคำแก้ตัวและคำบ่นมากมายครับ 자기가 잘났다고 믿으니까 เพราะเชื่อว่าตัวเองเนี่ย 그 사단이 준 생각에 이끌려 살지
끌려가는지 เป็นการที่ถูกลากโดยมารซาตาน 자기가 가장 더러운 사람이라고 믿는다면 ถ้าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่สกปรกที่สุด 변명할 것도 없습니다. ไม่มีอะไรให้แก้ตัวด้วยครับ 원망할 것도 없습니다. ไม่มีอะไรให้เป็นคำบ่น 많은 사람들이 그런 부분들을 혼돈하고 있습니다. คนมากมายกำลังสับสนอยู่ครับ 수없이 말씀을 들어도 ถึงแม้จะฟังพระคำมากมาย 말씀을 믿는 믿음으로 사는 게 아니라 แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตในการเชื่อพระคำ 생각으로 살기 때문에 และใช้ชีวิตอยู่ในความคิด 많은 시간을 허비하고 있습니다. แล้วก็เสียเวลามากมาย 그러나 진짜 하나님의 말씀을 믿고 살면 แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อพระคำของพระเจ้า 하나님이 우리를 너무 안전하게 지켜주십니다. พระเจ้าจะปกป้องเราอย่างปลอดภัย 우리가 하나님의 말씀을 믿는 믿음으로 살 때 ตอนที่เราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระคำของพระอง 하나님이 ค์ 가장 안전하게 지켜주는 걸 우리가 봤습니다. เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยได้ปกป้องเราอย่างปลอดภัย 형제자매들 그런 믿음으로 살 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. ให้พระองค์ก็ให้พระพรกับพี่น้องสมาชิกให้ใช้ชีวิตแบบนั้น 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้พระคำกับเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.